ก้าวแรกสู่ป่าลึกและงูตัวใหญ่ของพรานสิงห์บรรยากาศแสงแดดยามเที่ยงวันสาดส่องลงมากระทบหลังคาบ้านไม้ของตุลาท้องฟ้าโปร่งใสไร้เมฆฝนหลังจากที่พรานสิงห์เดินเข้าไปพูดคุยขออนุญาตพ่อเลิศและแม่สีพ่อแม่ของตุลาได้อย่างราบรื่นและน่าเชื่อถือทั้งคู่ก็มายืนเตรียมความพร้อมพูดคุยกันอยู่ที่บริเวณชานชาลาหน้าบ้านก่อนที่การเดินทางเข้าป่าลึกครั้งแรกจะเริ่มต้นขึ้นตุลายกมือขึ้นลูบอกตัวเองเบาๆพลางผ่อนลมหายใจยาวด้วยความโล่งอกผมใจหายหมดเลยพี่สิงห์เกือบตายคาที่นึกว่าพี่จะเผลอเล่าเรื่องระหว่างผมกับพรานมั่นให้พ่อกับแม่ฟังซะแล้วอ่ะหน้าผมซีดหมดแล้วเนี่ยพรานสิงห์หัวเราะหึๆในลำคอโน้มตัวเข้าไปใกล้แล้วใช้ปลายนิ้วดีดหน้าผากตุลาเบาๆยังหมั่นเคี้ยวเอ้ยพี่บอกเองแล้วไงว่าสัญญาก็คือสัญญาลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นเองต้องเชื่อใจข้าสิพอเลิศกับแม่สีน่ะข้าสนิทชิดเชื้อกับแกมานานแล้วยิ่งพ่อเองนะก่อนออกมาแกยังตบไหล่ฝากฝังให้ข้าช่วยดูแลเองดีๆเลยด้วยซ้ำพรานสิงห์ยิ้มกริ่มแววตาพราวระยับขณะจ้องมองใบหน้าเนียนพรานสิงห์ลดเสียงลงกระซิบข้างหูนั้นเสียงเจ้าเล่ห์ในเมื่อผู้ใหญ่ฝากฝังมาข้าก็ต้องดูแลเองให้ดีที่สุดสิวะชนิดที่เรียกว่ามดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยล่ะเองอยากได้อะไรข้าจะป้อนให้ถึงปากเลยนะอ๋อหมายถึงกับข้าวนะเว้ย ตุลาหน้าแดงซ่านรีบยกมือขึ้นดันไหล่พรานสิงห์ออกเบาๆโหพูดจาอะไรก็ไม่รู้ถึงผมจะเป็นผู้ชายแต่โดนหยอดแบบนี้ผมก็เขินเป็นเหมือนกันนะพี่สิงห์ว่าแต่ของที่ต้องใช้ทั้งหมดผมเตรียมใส่ย่ามเรียบร้อยพร้อมเดินทางแล้วครับแต่ถามจริงเถอะพี่แถวๆนั้นมีผีสางอะไรหรือเปล่าแล้วไอ้เรื่องเสือสมิงนี่มันมีจริงด้วยเหรอครับพี่สิงห์น้ำเสียงของตุลาสั่นเครือด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดดวงตาคู่สวยกวาดมองไปทางแนวป่าทึบเบื้องหน้าที่มืดครึ้มพรานสิงห์อมยิ้มกริ่มยกมือขึ้นกอดอกพลางโน้มหน้าเข้าไปกระซิบด้วยน้ำเสียงน่ากลัวก็พวกผู้เฒ่าผู้แกเล่าขานกันมาน่ะว่าคนไปนั่งห้างแถวนั้นจะต้องเจอเกือบทุกรายไปแต่ข้าเองก็ยังไม่เคยเจอหรอกนะเอ๊ะหรือว่าทริปนี้พอไปกับเองเนี่ยเองอาจจะดึงดูดจนได้เจอดีเขาจริงๆก็ได้นะตุลาพรานสิงห์เลิกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นสูงส่งสายตาแพรวๆแฝงเลสในชวนคิดลึกตุลาเบิกตากว้างเสียงหลงด้วยความตื่นตระหนกจริงเหรอครับพี่สิงห์พูดแบบนี้ผมเริ่มไม่อยากไปแล้วนะเนี่ยพรานสิงห์หัวเราะร่วนในลำคอขยิบตาให้หนึ่งที ไม่แน่หรอกนะเองอาจจะไม่ได้เจอแค่เสือสมิงหรอกนะบางทีเองอาจจะเจองูใหญ่แถวนั้นเข้าไปได้นะชุกชุมซะด้วยสิระวังตัวเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันตุลาขมวดคิ้วหมุนถอนหายใจเฮือกใหญ่เฮ้อนี่ตกลงผมหนีเสือปะจระเข้หรือหนีพรานมั่นมาเจอนายพรานเจ้าเล่ห์กันแน่เนี่ยตุลาบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆอย่างปลงตกพรานสิงห์ยิ้มกริ่มยื่นหน้าเข้าไปใกล้จนชิดชี้สายตาลงต่ำไปยังช่วงล่างของตัวเองพลางกระสิบเสียงพร่าข้าไม่ได้หมายถึงงูในป่าดงพงไพรหรอกนะตุลาแต่ข้าหมายถึงงูตัวใหญ่ตัวนี้ต่างหากเล่าตุลาเผลอมองตามสายตาของพรานสิงห์ลงไปชั่วพริบตาก่อนสมองจะประมวลผลทันว่าอีกฝ่ายสื่อถึงอะไรใบหน้าขาวเนียนแดงก่ำลามลุกไปถึงใบหูร้อนเผาราวกับโดนไฟลวกรีบเบือนหน้าหนีทันควันตุลาเสียงสั่นอ้อมแอมหน้าตาตื่นเขินจนทำตัวไม่ถูกให้พรานสิงห์บ้าอย่ามาล้อผมเล่นแบบนี้สิเรื่องเก่ามันก็ผ่านพ้นไปแล้วนะพี่ตุลาอมยิ้มบางๆพลางหลบสายตาวับๆของพรานหนุ่มไปมองทางอื่นเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายพรานสิงห์หัวเราะชอบใจในท่าทีเขินอายนั้นก่อนจะตบหน้าไม้ที่พาดบ่าเบาๆอ้าวเลิกเขินได้แล้วไปออกเดินทางกันสักทีพูดมากถามเยอะแยะอยู่ได้ตกลงจะไปกับข้าไหมเนี่ยฮะตุลาสูดหายใจเข้าลึกพยักหน้ารับแล้วกระชับสายสะพายย่ามไปครับไปก็ไปสิพรานสิงห์หันหลังไปพลางกวักมือเรียกยิกงั้นก็เดินตามข้ามาติดๆนะอย่าเดินห่างจากตัวข้าเด็ดขาดนะไม่งั้นโดนดีแน่ท
ทั้งสองคนเริ่มออกเดินทางโดยมีพรานสิงห์นำหน้าด้วยท่าทางทะมัดทะแมงคล่องแคล่วและเต็มไปด้วยความมั่นใจในฐานะพรานผู้เชี่ยวชาญป่าลึกท่าทีที่พึ่งพาได้นั้นทำให้ตุลารู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกแม้จะแอบหวั่นใจอยู่บ้างว่านอกจากความเชี่ยวชาญเรื่องป่าเขาแล้วพรานสิงห์อาจจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องอื่นๆที่ชวนให้หัวใจเต้นระรัวรออยู่เบื้องหน้าอีกก็ได้เป็นได้ไม่นานนักร่างของทั้งสองคนก็เดินเคียงคู่กันหายลับเข้าไปในทิวป่าทึบสีเขียวขจีท่ามกลางความเงียบสงบที่ซ่อนเร้นความเร่าร้อนรอการปะทุในยามค่ำคืนที่จะมาถึงหลังจากที่พรานสิงห์และตุลาลุยเดินเท้าผ่านสายน้ำผ่านพื้นป่ารกทึบจนลึกเข้ามาถึงบริเวณจุดตั้งห้างพักแรมกลางป่าใหญ่แสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อนแรงลงทั้งคู่หยุดยืนพักเหนื่อยอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ใกล้โครงสร้างห้างไม้ไผ่ที่สร้างขึ้นสำหรับนั่งรอสัตว์ป่าตุลาส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ยืดออกขึ้นอย่างคนรู้ทันไม่ต้องบอกผมก็รู้หรอกพี่พรานสิงห์จะเตือนให้ผมไปทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนขึ้นห้างใช่ไหมล่ะ ผมจัดการธุระส่วนตัวเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านแล้วน่ะว่าแต่พี่สิงห์เถอะจัดการของตัวเองเรียบร้อยดีแล้วหรือยังล่ะพรานสิงห์กอดอกหัวเราะหึ่ๆในลำคอ เปล่าเว้ยข้าไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นข้าแค่จะถามเองจังหากว่าเดินลุยป่าฝ่าดงมาตั้ง2-3 ชั่วโมงเหงื่อใครไหลย้อยขนาดนี้ก่อนขึ้นห้างเองจะไม่คิดอาบน้ำอาบท่าล้างเนื้อล้างตัวสักหน่อยดูวะถ้าไม่อาบคืนนี้นอนตัวเหนียวเหนอะหนะรับรองว่าได้นอนเกาจนคันขยเยอะแย่ พรานสิงห์หลีตามองตุลาด้วยสายตาพราวระยับแฝงเลสไนพรานสิงห์โน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูลดเสียงลงต่ำเดี๋ยวกูว่าจะเดินไปอาบน้ำที่ลำธารด้านหน้านู่นเองจะสนใจเดินไปอาบน้ำเป็นเพื่อนข้าไปอาบน้ำด้วยกันสักหน่อยไหมล่ะพรานสิงห์ยกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นสูงส่งยิ้มยียวนชวนคิดลึกตุลากระพริบตาปริบๆก่อนจะยิ้มกว้างออกมาด้วยความดีใจอ้าวเหรอพี่ใครจะไปรู้ล่ะว่าพามาลำธารด้วยถ้าได้อาบน้ำเย็นๆชื่นใจก็ดีสิครับเดินเหนื่อยมาทั้งวันคืนนี้จะได้นอนหลับสบายตัวหน่อย พรานสิงห์ขมวดคิ้วฉับทำหน้าดุใส่ทันทีเดี๋ยวนี่เองคิดจะมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนอนปิกนิกริมหาดทรายนี่ไงวะตุลานี่มันกลางดงพงไพรนะเว้ยไม่ใช่รีสอร์ทส่วนตัวตุลาสะดุ้งเล็กน้อยหัวเราะแห่แก้เก้อ มานั่งห้างเพื่อเตรียมตัวล่าสัตว์ป่าครับพี่พรานสิงห์ถอนหายใจเฮือกใหญ่สายหัวด้วยความเอ็นดูปนหมั่นไส้ก็สิโว้ยมานั่งห้างรอสัตว์ไม่ได้มานอนอาบแดดใช้ทะเลไปสิฟะรีบเดินตามตูดกูไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยก่อนที่ความมืดจะมาเยือนอยากตกเป็นอาหารค่ำของเสือสมิงแถวนี้หรือไงตุลาทำหน้าเจือนๆพลางอมยิ้มรู้แล้วน่าพรานใหญ่ผู้เก่งกาจของผมทั้งสองคนเดินหยอกล้อตามเสียงสายน้ำไหลเรื่อยไปยังลำธารใสสะอาดเบื้องหน้าไม่ลืมที่จะตัดกระบอกไม้ไผ่สดมาช่วยกันบรรจุน้ำสะอาดพกติดตัวเตรียมขึ้นไปดื่มกินบนห้างเมื่อถึงลำธารทั้งคู่ลงไปแช่กายในน้ำเย็นฉ่ำตุลากวักน้ำล้างหน้าลูบไล้เนื้อตัวพลางสูดปากด้วยความสดชื่นน้ำเย็นจัดชื่นใจมากๆเลยพี่แต่แช่ไปแช่มาทำไมเริ่มหนาวเยือกขึ้นมาดื้อๆแล้วเนี่ยตุลายิ้มรับความเย็นฉ่ำแต่สายตากลับบังเอิญเหลือบมองลงต่ำไปยังผืนน้ำใสแจ๋วที่สะท้อนร่างของพรานสิงห์ที่ยืนอยู่ใกล้กันโดยไม่ได้ตั้งใจภาพกล้ามเนื้อแน่นและหยาดน้ำที่เกาะพราวทำเอาหัวใจดวงน้อยเต้นแรงโครมครามจนเนื้อตัวสั่นเทาขึ้นมาจริงๆยิ่งเนื้อผ้าแนบชิดติดเนื้อด้วยแล้วก็คงจะดุน่าดูพรานสิงห์สังเกตเห็นอาการแปลกๆของเด็กหนุ่มยิ้มมุมปากอย่างรู้ทันโน้มตัวเข้ามาใกล้ผิวน้ำถ้ารู้สึกว่าหนาวนักก็รีบอาบรีบถูสบู่ให้มันเสร็จเร็วสิวะเดี๋ยวไม่สบายเป็นไข้ป่าขึ้นมาจะยุ่งว่าไปแล้วเอ็งนี่ผิวพรรณขาวจั๊วะผุดผ่องเป็นยองใยดีแท้นะตุลายิ่งตัดกับสายน้ำใสและโขดหินสีเข้มแบบนี้แล้วเห็นทีไรทำเอาคอแห้งผาก หมายถึงเห็นแล้วอยากซดน้ำเย็นๆให้ชื่นใจน่ะ เอ้ามัวยืนเหม่ออะไรอยู่เนี่ยอาบเสร็จหรือยังวะเนี่ยไปรีบขึ้นจากน้ำได้แล้วเดี๋ยวขึ้นห้างไม่ทันตะวันตกดินพอดี
พรานสิงห์ออกคำสั่งเสียงเข้มแต่แววตาพราวระยับก่อนจะช่วยจัดการล้างฟองสบู่และเร่งรัดให้ทุกอย่างเรียบร้อยอย่างรวดเร็วไม่นานนักกระบอกไม้ไผ่บรรจุน้ำและสัมภาระทุกอย่างก็พร้อมสับทั้งคู่ปีนป่ายขึ้นไปนั่งประจำการอยู่บนห้างไม้ไผ่สูงลิ่วท่ามกลางบรรยากาศป่าเขาที่ยามวิกาลมาถึงเร็วกว่าปกติความมืดมิดเข้าปกคลุมผืนป่าทึบอย่างรวดเร็วมีแต่เสียงจักจั่นเรไรและแมลงกลางคืนร้องแซงแซ่ดังระงมก้องไปทั่วสารทิศเพิ่มความวังเวงและตื่นเต้นให้กับค่ำคืนแรกบนห้างสูงของพรานหนุ่มและเด็กกรุงเทพเป็นอย่างยิ่งบนห้างไม้ไผ่สูงลิ่วท่ามกลางความมืดมิดของป่าลึกลมยามค่ำคืนพัดโชยเอาไอเย็นเยือกเข้ามาปะทะผิวกายเสียงแมลงกลางคืนและทักจั่นเรไรร้องระงมก้องป่าในขณะที่พรานสิงห์และตุลากำลังนั่งพักเอาแรงอยู่บนห้างจู่ๆเด็กหนุ่มก็แสดงอาการแปลกประหลาดออกมาตุลาขยับตัวยุกยิกยกมือขึ้นกุมต้นแขนตัวเองพลางซุกตัวเข้าหากันพี่สิงห์ผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกมันรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวไปกลวะพี่ตุลาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าและเบาหวิวดวงตาคู่สวยมองตรงไปยังพรานสิงห์ด้วยแววตาออดอ่อนปนอ่อนล้าพรานสิงห์ได้ยินดังนั้นก็ชะงักสีหน้าเปลี่ยนเป็นความตกใจทันทีพรานสิงห์ขมวดคิ้วเอื้อมมือไปอังหน้าผากตุลาเพื่อวัดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วเอาละสิไอ้ตุลามึงอย่าพูดเล่นไปนะแบบนี้อาการแบบนี้มันท่าทางเหมือนคนกำลังจะเป็นไข้ป่าแต่เอ๊ะเพิ่งจะเข้ามาในป่าวันแรกยังไม่ทันโดนยุงป่ากัดสักตัวเลยนี่หว่าสงสัยจะเป็นเพราะอากาศตอนกลางวันมันร้อนจัดแล้วมึงดันทะลึ่งไปกระโดดน้ำลำธารเย็นจัดเมื่อเย็นนี้ร่างกายคงปรับสภาพตามไม่ทันเลยเล่นงานเอาไข้อ่อนๆขึ้นมาซะแล้วสิเอาอย่างนี้ละกันกินยาพาราตัดไว้ก่อนเลยพรานสิงห์หยิบกระบอกน้ำและยาพาราออกจากย่ามส่งเม็ดยาให้ตุลารับไปกินอย่างรวดเร็วตุลารับยามากลืนลงคอแล้วดื่มน้ำตามจนหมดกระบอกพลางฝืนยิ้มแห้งๆกลัวโดนดุโหไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่ผมก็แค่รู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่เองว่าแต่พี่สิงห์ครับตุลาเปลี่ยนเรื่องชำเลืองมองหน้าไม้ยาวที่พรานสิงห์พลาดไว้ข้างตัวด้วยแววตาเป็นประกายอยากรู้อยากเห็นผมเห็นพี่สิงห์ถือหน้าไม้ตัวนี้ดูเท่ชะมัดตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยลองยิงสักครั้งเลยวะพี่อยากจะขอลองให้พี่ช่วยสอนผมหน่อยสิครับได้ยินไอ้จ้อยมันเคยเล่าโม้ให้ฟังว่าพรานสิงห์นี่แหละมือหนึ่งเรื่องหน้าไม้ตัวยงในหมู่บ้านไม่มีใครแม่นเท่าพี่อีกแล้วพรานสิงห์ได้ยินคำเยินยอเข้าหน่อยหางคิ้วก็กระตุกใบหน้าคมเข้มแดงซ่านขึ้นมาทันทีอมยิ้มจนหุบไม่ลงพยายามวางฟอร์มทำเป็นขรึมกลบเกลื่อนความดีใจพรานสิงห์หัวเราะฮือๆในลำคอยืดอกขึ้นเล็กน้อย แหมก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกวะข้าก็แค่อาศัยความคุ้นเคยเล่นกับมันบ่อยมือมันก็เลยแม่นเป็นธรรมดาอ่ะในเมื่อเองอยากเรียนนักเดี๋ยวคราวนี้แหละข้าจะเปิดสำนักสอนให้อภินันทนาการเป็นพิเศษเลยมันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกมานี่ขยับเข้ามานั่งซ้อนตรงนี้ใกล้ๆข้าสิพรานสิงห์ขยับกายถอยหลังไปชิดฝาไม้ไผ่ขาออกกว้างเพื่อให้ตุลาขยับเข้ามานั่งแทรกอยู่ระหว่างกลางจะได้จับมือถือแขนสอนท่าเล็งยิงได้ถนัดถนีตุลาพยักหน้ารับก่อนสายตาจะชำเลืองเห็นความปูดโปลนที่อยู่ตรงหน้าทำเอาถึงกับหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะใบหน้าร้อนเผาตกใจกับสิ่งที่เห็นนิดหน่อยแล้วค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ตามคำสั่งอย่างว่าง่ายพรานสิงห์โน้มตัวครอบงอมด้านหลังตุลาโอบแขนหนาไปจับมือบางของตุลาให้กำคันหน้าไม้ให้มั่นจับหน้าไม้ให้มั่นๆแบบนี้สายตาเล็งไปข้างหน้าตามร่องศูนย์มืออย่าสั่นสิฟะเกรงใจแขนข้าหรือยังไงไม่ต้องกลัวข้าประคองแขนเองไว้ตรงนี้ทำใจให้สบายรอจังหวะสอดประสานเอาละพี่บอกให้เหนี่ยวไกเองค่อยๆเหนี่ยวพร้อมกันนะ1 2 3ยิงสิ้นคำสั่งพรานสิงห์กระซิบพร่าชิดริมใบหูตุลาใช้นิ้วชี้เหนี่ยวไกปืนหน้าไม้เข้าหาตัวทันทีเสียงสายธนูดีดลั่นและลูกดอกพุ่งแหวกอากาศออกไปดังปั้งลูกดอกพุ่งทะยานฝ่าความมืดออกไปอย่างแม่นย
โดยความตั้งใจและสัญชาตญาณที่ดีเยี่ยมทำให้การยิงครั้งแรกออกมาเป็นสมบูรณ์แบบจนพรานสิงห์ถึงกับทึ่งพรานสิงห์ตาโตอมยิ้มกว้างด้วยความทึ่งสุดขีดตบไหล่ตุลาเบาๆบ้าไอ้นี่มันร้ายกาจไม่เบาเลยนี่หว่าหัวไวใช้ได้เลยวะสอนแค่รอบเดียวทำได้ขนาดนี้ยิงปังเดียวเข้าเป้าเป๊ะเลยตุลาหันร่ากลับมาส่งยิ้มหวานหยาดเยิ้มจนเกือบชิดคางพรานสิงห์ก็ได้ครูผู้สอนฝีมือระดับเทพขนาดนี้ลูกศิษย์อย่างผมก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดสิครับจริงไหมล่ะครูทั้งสองสบตากันนิ่งท่ามกลางความมืดมิดบรรยากาศรอบตัวเริ่มร้อนรุ่มขึ้นมาดื้อๆทั้งที่ลมหนาวพัดโชยมาวูบวายตุลาหน้าแดงซ่านก่อนจะเริ่มออกอาการเซเล็กน้อยตุลายกมือขึ้นขยับขมับกระพริบตาทีๆอุ๊ยพี่สิงห์ครับสงสัยยาพารา2 เม็ดเมื่อกี้จะออกฤทธิ์แรงเกินไปหน่อยอยู่ดีๆผมรู้สึกง่วงนอนขึ้นตะหงิดแถมยังมึนหัวตึบๆพี่กลบอกไม่ถูกเลยว่าพี่พรานสิงห์รีบยืนมือไปจับคางและประคองใบหน้าเนียนขึ้นมาสำรวจอาการสัมผัสได้ถึงความร้อนเผาที่แผ่ออกมาจากเนื้อตัวของเด็กหนุ่มดวงตาคมกริบมองด้วยความห่วงใยและคนเอ็นดูพรานสิงห์หรี่ตามองพินิจพิจารณาเอาละสิตัวเริ่มร้อนเผาแถมยังตาเยิ้มขนาดนี้มึงเริ่มหนาวสั่นข้างในด้วยใช่ไหมเนี่ยไอ้ตุลาพยักหน้ารับหลับตาปีซบหน้าผากลงบนอกหนาของพรานสิงห์อย่างหมดแรงพรานสิงห์เห็นท่าไม่ดีรีบขยับตัวเอาแผ่นหลังพิงติดฝาไม้ไผ่ให้มั่นคงแล้วตบหน้าตักตัวเองเบาๆพรานสิงห์ลดเสียงลงกระซิบข้างหูนุ่มนวลมึงอย่าฝืนนั่งตุลาถอยหลังลงมานอนตรงนี้มาซบในอ้อมแขนพี่นี่มาพรานสิงห์กางขาออกกว่านขึ้นเล็กน้อยเพื่อสร้างพื้นที่โอบกอดประคองร่างของเด็กหนุ่มให้เอนกายลงนอนซบลงตรงว่างขาและแนบอกของพรานในพรานหนุ่มคุณนั้นแนบชิดสนิทตัวเพื่อถ่ายเทความอบอุ่นจากร่างกายของในพรานหนุ่มคนนั้นไปยังร่างที่กำลังสั่นเทด้วยพิษไข้ซึ่งเป็นวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นท่ามกลางป่าลึกที่พรานทุกคนได้รับการถ่ายทอดกันมาตุลาถึงกับตาลุกวาวเมื่อเห็นสิ่งนั้นอีกครั้งและครั้งนี้มันคงไม่ได้แค่สัมผัสแค่ผิวเผินแต่มันคือการนอนทับเพื่อรับความอบอุ่นแต่สมองไม่ทันได้คิดให้ลึกไปกว่านั้นเพราะพิษไข้เริ่มแสดงอาการตุลาซุกหน้าลงกับแผงอกเปลือยเปล่าใต้ร่มผ้าหลีมตาขึ้นมองช้อนศบตาด้วยรอยยิ้มเขินอายโหผมไม่ได้เป็นไข้หนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้นหรอกครับพี่สิงห์เกรงใจตายชักพรานสิงห์หัวเราะหึ่ในลำคอโน้มใบหน้าเข้าไปกระซิบชิดริมใบหูจนเส้นผมสัมผัสแก้มใส อย่ามาทำปากเก่งอวดดีตอนนี้เลยนะ ตอนนี้มึงอาจจะแค่รู้สึกรุมแค่นี้แต่ถ้าดึกดื่นค่อนคืนลมป่าหนาวจัดกว่านี้แล้วไข้ขึ้นสูงสั่นสะท้านขึ้นมาหลงจากห้างตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะเว้ยข้างล่างมืดมีทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดเดินกันขวักไขว่คืนดื้อรั้นมีหวังเองได้นอนเฝ้าห้างนี้กลายเป็นวิญญาณเฝ้าป่าสมใจแน่พรานสิงห์แกล้งขยับตัวกระชับอ้อมกอดให้นั่นขึ้นอีกนิดจนร่างของทั้งสองแนบชิดกันไม่มีช่องว่างพรานสิงห์ขยิบตาให้1 ทีรอยยิ้มกลุ้มกลิ่มปรากฏที่มุมปากอีกอย่างมึงนี่ถือว่าโชคดีโคตรเลยนะเว้ยที่ได้มานอนซบในอ้อมแขนอบอุ่นของพรานสิงห์เป็นคนแรกว่าไงอ้อมอกพรานใหญ่คนนี้หุ่นแน่นหน้าซบดีไหมล่ะฮึตุลาหลุดหัวเราะคิกคักออกมาเบาๆใบหน้าแดงก่ำลามไปถึงใบหูยอมปล่อยตัวตามสบายในอ้อมกอดอุ่น ครับพ่อหนุ่มเนื้อหอมพ่อหนุ่มพรานใหญ่หน้าตาคมเข้มขอบคุณมากๆนะครับที่เมตตาขอบอกว่าอบอุ่นและแน่นอกสะใจดีจริงๆเลยพี่อบอุ่นทั้งข้างบนและข้างล่างเลยพี่ ตุลาพูดยั่วยวนเบาๆช้อนตาขึ้นมองด้วยสายตาพราวระริบแอบนะยะทว่าผ่านไปไม่ถึงอึดใจฤทธิ์ยาพาราผสมกับพิษไข้อ่อนๆก็เริ่มทำงานอย่างเต็มที่เปลือกตาของตุลาเริ่มหนักอึ๋งปิดลงช้าๆลมหายใจเริ่มผ่อนเข้าออกสม่ำเสมอพรานสิงห์ก้มลงมองก็รู้ทันทีว่าเด็กหนุ่มพลอยหลับไปเพราะความเพลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรานสิงห์ยิ้มเอ็นดูสายหัวเล็กน้อยหลับเร็วจริงนะมึงแต่ก็นอนนิ่งๆดีเหมือนกันวะว่าแต่เองช่วยขยับสะโพกลงไปข้างล่างอีกนิดดิมันมาทับไอ้ปืนพก
ทับไอ้นั่นของข้าพอดีเลย พรานสิงห์ค่อยๆขยับตัวจัดท่าทางให้ตุลานอนหนุนหน้าท้องและซบลงในอ้อมแขนได้อย่างสบายตัวที่สุดเสียงกระซิบพูดคุยเงียบหายไปปล่อยให้ความเงียบงัดของผืนป่าลึกเข้าปกคลุมท่ามกลางอุณหภูมิที่ลดต่ำลงจนเริ่มหนาวเย็นเยือกในทุกวินาทีแสงจันนวลผ่องโรยเด่นส่องลอดช่องเพิงหญ้าคาลงมากระทบเข้ากับใบหน้าขาวเนียนผ่องของตุลาที่กำลังนอนหลับพริ้มอยู่ในอ้อมแขนภาพความน่ารักน่าเอ็นดูตรงนั้นทำให้พรานสิงห์ที่กำลังก้มลงมองอยู่นั้นถึงกับใจสั่นไหวเขาจ้องมองใบหน้านั้นอยู่นานนานก่อนจะค่อยๆโน้มใบหน้าลงต่ำอย่างลืมตัวสัมผัสริมฝีปากลงบนแก้มเนียนนุ่มจมูกสูดดมความหอมอ่อนๆจากแก้มนวลผ่องนั้นแผ่วๆอย่าลืมตัวพรานสิงห์รีบถอนจมูกออกมาช้าๆหัวใจเต้นแรงผิดจังหวะเผยยกยิ้มมุมปากออกมาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างเงียบงันพรานสิงห์กระซิบแผ่วๆด้วยความมันเขี้ยวปนเอ็นดูไอ้เด็กบ้าเอ้ยอุตส่าห์ดันด้นมานั่งห้างส่องสัตว์ด้วยกันทั้งทีเสือกมาป่วยไข้ขึ้นซะนี่แต่แปลกยิ่งมองใกล้ๆแบบนี้ทำไมยิ่งดูน่ารักน่าฟัดชะมัดเลยวะมึงพรานสิงห์อมยิ้มบางพลางก็หลับตาลงเพื่อพักผ่อนสายตาปล่อยให้ร่างของทั้งสองแนบชิดกันให้ความอบอุ่นแก่กันและกันท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเสียงจักจั่นเรไรที่ยังคงขับกล่อมบทเพลงแห่งผืนป่าลึกในยามวิกาลอย่างต่อเนื่องข้าเป็นเพียงพรานป่าชีวิตเรียบง่ายกลางไพรเติบโตกับสายลมใต้เงาไม้ใหญ่แสงแดดอ่อนๆยามเช้าสาดส่องผ่านกิ่งก้านใบไม้หนาทึบลงมากระทบเข้ากับใบหน้าของทั้งสองคนที่ยังคงนั่งอยู่บนคาคบไม้บนห้างสูงลมยามเช้าพัดโชยมาเบาๆช่วยคลายความหนาวเย็นของค่ำคืนที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีพรานสิงห์โน้มตัวเข้าไปใกล้ใช้หลังมืออังหน้าผากตุลาเบาๆเพื่อวัดไข้ตื่นแล้วเหรออาการเป็นยังไงบ้างวะไอ้ตุลาตัวยังร้อนอยู่หรือเปล่าตุลากระพริบตาปริบๆขยับตัวยืดเส้นยืดเสียงดีขึ้นเยอะแล้วครับพี่อันที่จริงผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกสงสัยเมื่อวานอากาศมันร้อนจัดแล้วดันไปโดนน้ำลำธารเย็นเยือกร่างกายเลยปรับสภาพไม่ทันพอกินยาพาราเข้าไป2 เม็ดปุ๊บมันก็เลยน็อกกลับยาวไปเลยสิครับแต่ก็นะถึงจะหลับไปแต่ก็พอจะรู้สึกตัวรางๆอยู่นะว่ามีใครบางคนแอบมาทำอะไรผมตอนเผลอตุลาชำเลืองสายตาคมมองพรานสิงห์ด้วยหางตาพร้อมกับส่งยิ้มหวานหยาดเยิ้มแฝงความในพรานสิงห์ทำเสียงสูงใส่ทันควันชักมือกลับแทบไม่ทันเปล่าใครหน้าไหนจะไปแอบทำอะไรเองกูไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยคิดไปเองหรือเปล่าเราเนี่ยมโนภาพเก่งนะพรานสิงห์เลิกคิ้วขึ้นสูงส่งยิ้มยียวนกวนประสาทกลับไปเองคงจะเพ้อเพราะพิษไข้จนเบลอไปหมดละมั้งอย่ามาเดาสุ่ม4สุ่ม5นะเว้ยว่าแต่เองฝันว่าใครมาทำอะไรมึงล่ะไหนลองเล่าให้ฟังสิตุลาอมยิ้มกลุ่มกลิ่มแววตาส่อประกายเจ้าเล่ห์ก็ไม่รู้สินะครับสงสัยผมจะฝันไปฝันว่ามีคนแถวนี้แอบย่องมาขโมยหอมแก้มผมฟอดใหญ่เลยละมั้ง พรานสิงห์หรี่ตามองนิ่งอึ้งไปนิดก่อนจะยิ้มมุมปากอย่างท้าทายแล้วถ้าสมมุติว่ากูทำจริงๆเหรอวะมึงจะว่ายังไงจะยอมให้กูทำไม่เชื่อว่ากูทำไปแล้วจะแจ้งความข้อหาลวนละเมิดเด็กหรือเปล่าวะตุลาหัวเราะคิกคักจะเป็นอะไรไปเหรอครับผู้ชายอก3 ศอกเหมือนกันถ้าเป็นพี่สิงห์ทำอาจจะแค่เอ็นดูลูกศิษย์คนนี้ก็เป็นไปได้มั้งครับผมก็ต้องขอบคุณพี่สิงห์เสียด้วยซ้ำที่ดูแลผมดีขนาดนี้แต่ว่าเมื่อคืนผมรู้สึกว่านอนหนุนท่อนไม้เล็กๆแข็งๆยังไงก็ไม่รู้ฮะ ตุลาพูดพลางเหลือบสายตาลงต่ำมองไปยังเป้าหมายอย่างจงใจแล้วยิ้มมุมปากท้าทายพรานสิงห์ทำท่างงๆสงสัยในตอนแรกแต่พอเห็นสายตาซุกซนที่มองต่ำลงไปจุดนั้นปุ๊บสมองก็ประมวลผลทันทีว่าเด็กแสบหมายถึงอะไรพรานสิงห์ระเบิดเสียงหัวเราะลั่นป่า ไอ้นี่ร้ายกาจจริงๆนะช่างสังเกตแล้วก็เก่งไปซะทุกเรื่องเลยนะมึงเนี่ยใครว่าขอนไม้เล็กวะเขาเรียกว่าท่อนสงต่างหากแล้ววะพูดจาแบบนี้มันหยามศักดิ์ศรีพรานสิงห์ชัดๆเดี๋ยวปัดเหนียวซะนี่พรานสิงห์ทำท่าทางฮึดฮัดกลบเกลื่อนความเขิน
เอาในเมื่อเองอยากรู้เรื่องชาวบ้านนักเดี๋ยวกูจะเล่าเรื่องเด็ดให้ฟังเรื่องหนึ่งรับรองว่าเองจะเข้าใจอะไรดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวพรานสิงห์โน้มตัวเข้ามาใกล้ลดเสียงกระซิบลงเล็กน้อยเพื่อให้ได้บรรยากาศเองก็รู้ใช่ไหมว่ากูกับพรานมั่นน่ะแท้จริงแล้วเรามีครูบาอาจารย์สายวิชาเดินป่าสำนักเดียวกันพรานมั่นน่ะแกกว่ากูแกเป็นรุ่นพี่กูก็นับถือแกเป็นพี่มาตลอดเรียกว่ารู้ไส้รู้พุงกันทุกซอกทุกมุมเลยก็ว่าได้นอนกลางดินกินกลางทรายด้วยกันมานับครั้งไม่ถ้วนสมัยก่อนหนุ่มๆนะเคยแก้ผ้าอาบน้ำลำธารด้วยกันมาแล้วด้วยซ้ำพรานสิงห์หันไปขยิบตาให้ตุลาหนึ่งทีเอ็งทำหน้าตาอยากรู้อยากเห็นขนาดนี้อยากรู้ละสิว่าระหว่างกูกับพรานมั่นใครมันจะใหญ่กว่ากัน เอาจริงๆเรื่องความเก่งกาจคาถาอาคมเดินป่าเนี่ยยอมรับว่ากูสู้พรานมั่นแกไม่ได้หรอกเพราะหัวสมองกูมันจำบทสวดไม่ค่อยจะเก่งแต่ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าไม้ยิงสัตว์แล้วก็บอกเลยว่าไอ้พรานมั่นไม่มีทางสู้กูได้แน่นอนและนอกจากเรื่องหน้าไม้แล้วมันยังมีอีกเรื่องนึงไว้พรานสิงห์หยุดเว้นวรรคช่วงสำคัญเลสายตาลงต่ำไปยังช่วงล่างของตัวเองอีกรอบก่อนจะโน้มมาเข้าไปกระซิบด้วยเสียงแหบพร่าเรื่องนี้นี่แหละที่พรานมั่นไม่มีวันสู้กูได้เลยทั้งความยาวความใหญ่และความตุลารีบยกมือขึ้นปิดปากพรานสิงห์ทันทีใบหน้าแดงก่ำเหมือนมะละกอสุกพอเลยหยุดพูดเลยพี่สิงห์ไม่ต้องสาธยายต่อผมก็รู้หรอกหน้าว่าหมายถึงอะไรน่ะพรานสิงห์หัวเราะร่วนในลำคอดึงมือตุลาออกเบาๆหน้าไม้ข้าทั้งใหญ่ทั้งยาวเห็นไหมมันคือพระเอกของข้าเมื่อคืนรู้สึกยังไงบ้างล่ะก็เอ็งอุตส่าห์สัมผัสมาคาหนังคาเขาแล้วนี่เมื่อคืน ของจริงมันเป็นยังไงล่ะติดใจละสิไม่ว่าสายตาคมกริบของพรานสิงห์ฉายแววผู้ชนะจนตุลาทำตัวไม่ถูกหน้าร้อนเผาลามไปถึงใบหูแทบจะมุดแผ่นดินหนี นี่ถือว่าโชคดีนะที่เมื่อคืนเอ็งป่วยไข้ขึ้นซะก่อนถ้าเกิดเอ็งไม่ป่วยแล้วร่างกายฟิตเปรี้ยแล้วก็ พรานสิงห์ยิ้มกลิ่มที่มุมปากอย่างผู้เหนือกว่าก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเบาๆอ้าวเลิกทำหน้าตาตื่นเต้นแบบนั้นได้แล้วมองหน้าพี่ดีๆนี่อย่ามัวแต่มองต่ำบ่อยนักสิวะเดี๋ยวพี่ตะบะแตกจับปล้ำจริงซะหรอก ตุลาเชิดหน้าขึ้นสู้สายตาแม้หน้าจะแดงแจ๋ก็เอาสิใครจะไปกลัวเล่าพูดสดิบดีระวังเถอะคนบางคนแถวนี้แหละจะติดใจจนถอนตัวไม่ขึ้นจำผมไปจนวันตายไม่รู้ด้วยนะ ตุลายิ้มพิมพ์ใจส่งสายตาท้าทายกลับราวกับผู้ชนะเช่นกันพรานสิงห์หลี่ตามองด้วยความหมั่นเคี้ยวปากดีนักนะมึงเดี๋ยวเจอของจริงเข้าไปรับรองว่าจะหนาวสั่นยิ่งกว่าเป็นไข้ป่าอีก อ้าวเลิกโม้ได้แล้วลงจากห้างกันได้แล้วพรานสิงห์เปลี่ยนเรื่องฉับพลันชี้ไม้ชี้มือลงไปเบื้องล่างนุ่นลองมองลอดกิ่งไม้ลงไปสิเห็นกวางป่าตัวโตๆ2 ตัวนั่นไหมวะโชคดีชะมัดเดินมาหากินแถวนี้พอดีเดี๋ยวขากลับเอ็งกับข้าช่วยกันแบกกลับหมู่บ้านคนละตัวพอดิบพอดีตุลาชะโงกหน้ามองตามนิ้วชี้เบิดตากว้างด้วยความตกใจปนตื่นเป็นเฮ้ยพี่สิงห์ไปแอบส่องยิงมันตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยทำไมผมถึงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยล่ะพรานสิงห์ยักไหล่อย่างเหนือชั้นก็เอ็งซัดยาพาราเข้าไปสัก2 เม็ดนอนหลับเป็นตายอ้าปากน้ำลายย้อยเยิ้มซะขนาดนั้นจะเอาสติที่ไหนมารู้เรื่องเล่าตอนดึกๆกลัวเอ็งละเมอตกห้างข้าก็เลยเอาเชือกผูกเอ็งมัดติดกับลำต้นไม้ส่วนข้าก็นั่งส่องยิงเจ้านี่เก็บไว้ตั้งแต่ตอนตี 3โน่นแล้วพรานสิงห์ตบปืนแก๊สเบาๆอย่างภาคภูมิใจเอาละได้เวลาลงไปข้างล่างกันสักทีเมื่อคืนไม่ได้นอนเต็มตาเลยตาโหลหมดแล้วเดี๋ยวต้องรีบจัดการลากกวางนี่กลับหมู่บ้านแล้วรีบกลับไปอาบน้ำกอดหมอนข้างนิ่มๆให้สบายตัวสักตื่นใหญ่ซะหน่อยดิสิ้นคำพูดทั้ง2 คนก็ช่วยกันเก็บสัมภาระแล้วปีนป่ายไต่ลงมาจากคาคบไม้สูงด้วยความคล่องแคล่วชำนาญก่อนจะจัดการผูกมัดซากกวางป่าแล้วช่วยกันแบกหามเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านด้วยกันท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางใจและเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงก่อนที่ต่างคนจะแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันในที่สุดหลายวันผ่านไปข่าวลือหนาหูเรื่องพรานสิงห์พานายตุลาเด็กหนุ่มหน้าหวานออกไปนั่งห้างกลางป่าลึกด้วยกัน2 ต่อ 2และได้กวางตัวใหญ่2 ตัวกลับมาทุกคนในหมู่บ้านต่างให้ความสนใจในความสามารถของทั้ง2 คนกระจายเข้าหูพรานมั่นจนสะพัด
ความหึงหวงที่สุมอกทำให้พรานมั่นนั่งไม่ติดพรานหนุ่มรุ่นพี่เดินจ้ำพ้าวด้วยฝีเท้ารวดเร็วและหนักหน่วงตรงดิ่งมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านของพรานสิงห์ด้วยใบหน้าบึ้งตึงดวงตาวาวรอดด้วยความโกรธเกรี้ยวพรานมั่นยืนเท้าสะเอวถลึงตาจ้องเขม็งใช้นิ้วชี้หน้าขู่ขวัญเสียงลอดไร้ฟันไอ้สิงห์ออกมานี่เลยมึงมีเรื่องต้องเคลียร์กับกูเดี๋ยวนี้พรานสิงห์ที่กำลังนั่งแต่งพานท้ายปืนอยู่บนชานเรือนเงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตานิ่งสงบแต่แฝงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่มุมปากพรานสิงห์วางน้าไม้ลงช้าๆยันกายลุกขึ้นยืนแล้วก้าวเดินลงมาสมทบที่บันไดบ้านอ้าวไปไงมาไงแล้วครับพี่ถึงได้บุกมาหาผมถึงบ้านแต่หัววันเลยเนี่ยลมอะไรหอบมาแล้ววะเนี่ยพรานมั่นไม่รอช้าพรวดพลาดก้าวก็ไปประชิดตัวพลางกระชากเสียงต่ำด้วยความเดือดดาลไม่ต้องมาทำไขสือตีหน้าซื่อเสกูจะถามมึงให้รู้เรื่องสิ่งที่กูสั่งห้ามเมื่อวันก่อนทำไมมึงถึงกล้าขัดคำสั่งกูวะไอ้สิงห์กูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้มึงเอาไอ้จ้อยไปเข้าป่าทำไมมึงถึงยังลากตัวไอ้ตุลาไปกับมึงอีกวะพรานมั่นกัดฟันกรอดหายใจฮึดฮัดด้วยความขัดเคืองเหมือนคนหึงหวงพรานสิงห์แกล้งทำเป็นตีหน้ามึนเลิกคิ้วกวนๆพลางกอดอกอ๋อนึกว่าเรื่องคอขาดบาดตายอะไรที่แท้ก็เรื่องนี้นี่เองโธ่พี่ตัวผมเองก็ตั้งใจจะทำตามที่พี่เตือนไว้อย่างดิบดีนั่นแหละวะแต่ปัญหาคือผมดันไปรับปากให้สัญญากับไอเด็กตุลาไว้ก่อนแล้วนี่หว่าพอผมปฏิเสธมันก็ดื้อตาใสไม่ยอมท่าเดียวจะขอตามติดไปกับผมให้ได้พี่ก็รู้ว่าเด็กมันดื้อขนาดไหนถ้าผมไม่พามันไปผมก็เสียหมาแย่สิพี่ถ้าพี่ไม่สบายใจนักพี่ก็ควรไปสั่งสอนคาดโทษกับเจ้าตัวมันนู่นสิครับมาคาดขันอะไรกับผมเล่าว่าแต่พี่มั่นเดือดร้อนอะไรกับเด็กมันนักหนาฮึบอกผมหน่อยสิผมจะได้ช่วยตักเตือนสั่งสอนมันให้ถูกจุดไงล่ะพี่พรานสิงห์แกล้งเฉยไฉตีเวียนทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวทั้งที่ในใจรู้อยู่เต็มอกว่าเหตุผลที่พรานมั่นเดือดจัดนั้นมาจากเรื่องอะไรกันแน่เขาก็แค่ไม่อยากจะเปิดฉากปะทะอารมณ์รุนแรงกับพรานรุ่นพี่ร่วมสำนักเดียวกันเท่านั้นเองพรานสิงห์ชะงักไปเล็กน้อยเมื่อโดนย้อนถามสีหน้าเจือนลงครู่หนึ่งก่อนจะกลบเกลื่อนด้วยการสะบัดหน้าหนีเรื่องของกูมึงไม่ต้องมาเสือกอยากรู้เรื่องส่วนตัวของกูเอาเป็นว่าถ้าขืนเตือนดีๆแล้วมึงยังดึงดันไม่ฟังอีกเดี๋ยวกูจะเดินไปจัดการบอกกล่าวกับไอเด็กตุลานั่นให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่าจำไว้เลยนะไอสิงห์ทีหลังห้ามพามันไปไหนมาไหนด้วยเด็ดขาดถ้าอยากเข้าป่าล่าสัตว์นักมึงเอาไอ้จ้อยไปโน่นหมดธุระของกูละกูไปละพูดจบพรานมั่นก็สะบัดหน้าพรืดหันหลังเดินดุ่มๆหายลับอินเตอร์แนวทางแนวป่าหลังหมู่บ้านอย่างรวดเร็วด้วยความหงุดหงิดพ่นควันออกหูพรานสิงห์มองตามหลังพรานมั่นที่เดินลิ่วหลิวหายไปพลานมากสิงห์ยาวด้วยแววตาเป็นประกายเจ้าเล่ห์ไอเด็กตุลานั่นมันมีฤทธิ์เดชอะไรนักหนาวะถึงได้ทรงอิทธิพลขนาดนี้พรานสิงห์ยกมือขึ้นเกาหัวแกรกรอยยิ้มกลุ่มกลิ่มผุดขึ้นที่มุมปากอย่างนึกสนุกมันต้องมีของดีแน่ๆต้องเก่งกาจคาถาอาคมบทไหนถึงขั้นทำให้พรานมั่นรุ่นใหญ่ใจนักเลงถึงกับคลั่งหัวปักหัวปั๊มไม่ยอมปล่อยวางเด็กคนนี้ไปง่ายๆแบบนี้ น่าสนใจชะมัดพรานสิงห์ยืนพึมพำกับตัวเองด้วยความงุนงงเหมือนคนอยากรู้อยากลองพรานสิงห์หลีตามองไปทางบ้านตุลาริมฝีปากยกยิ้มเจ้าเล่ห์ขึ้นกว่าเดิมไม่ได้การและในเมื่อไอ้พี่เมิ่นมันหวงกลางขนาดนี้แสดงว่าของเขาต้องดีจริงงานนี้แหละกูชักอยากจะรู้ซึ้งจริงๆแล้วสิว่าไอ้เด็กตุลามันมีดีอะไรถึงได้ทำให้ไอ้พรานรุ่นพี่คนนั้นติดอกติดใจจนถอนตัวไม่ขึ้นกันแน่ ตลาดนัดชุมชนยามเย็นในหมู่บ้านชนบทบรรยากาศคึกคักไปด้วยผู้คนเสียงพ่อค้าแม่ค้าส่งเสียงร้องเร่ขายของกันเส่งแซ่เคล้าเสียงเพลงลูกทุ่งจากวิทยุร้านค้าพรานสิงห์กวาดสายตามองหาเป้าหมายท่ามกลางฝูงชนก่อนจะเหลือบเห็นเด็กหนุ่มกำลังยืนเลือกผักอยู่พรานสิงห์ยืนอยู่ล็อกกลางตลาดพอดีกวักมือเรียกยิกพร้อมส่งเสียงเรียกข้ามฝูงชนเฮ้ยไอ้ตุลามานี่สิฟ้าตุลาสะดุ้งเล็กน้อยหันมามองตามเสียงก่อนจะวางของในมือแล้วเดินตรงเข้ามาหาพรานหนุ่มของใจที่ยืนรออยู่หน้าร้านขายไก่ย่างหอมฉุนพรานสิงห์เลิกคิ้วขึ้นสูงส่งยิ้มกลิ่มกวนๆกูนึกว่าวันนี้จะคลาดกันซะแล้วดีนะที่ตามมาทันตุลาเดินเข้ามาใกล้ทำหน้าสงสัยอ้าวพี่สิงห์มีธุระด่วนอะไรกับผมล่ะครับผมก็มาเดินตลาดช่วยแม่ซื้อของตามปกติทุกทีแหละ
พรานสิงห์โน้มตัวเข้าไปใกล้ลดเสียงกระซิบเบาๆให้ได้ยินกันแค่2 คนกูรู้หรอกหน้าว่าเองต้องมาก็เมื่อ2 วันก่อนไอ้พรานมั่นเจ้าเก่ามันเพิ่งบุกไปอาละวาดโวยวายที่บ้านกูมาเว้ยเรื่องที่กูพามึงไปนั่งห้างกลางป่าตามที่เราคุยกันไว้นั่นแหละจำที่กูเล่าให้ฟังได้ใช่ไหมล่ะตุลาขมวดคิ้วมุ่นถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความเบื่อหน่ายจำได้สิครับ โหนี่มันยังไม่เลิกตามราวีอีกเหรอเนี่ยทั้งที่ผมก็พูดเตือนสติแกไปชัดเจนหมดทุกอย่างแล้วนะมีเมียแต่งออกหน้าออกตาคาบ้านอยู่ทนโทแท้ๆยังจะมาหวงกลางอะไรนักหนาก็ไม่รู้ยังจะมาสั่งห้ามโน้นห้ามนี่อีกตุลาพูดเพลินจนลืมตัวไปว่าพูดอะไรออกไปบ้างถึงกับหน้าแดงพรานสิงห์ยืนฟังคำตัดพ้อของเด็กหนุ่มพลางจ้องมองใบหน้าเนียนใสด้วยแววตาเป็นประกายสายตาคมกริบกวาดสำรวจตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าราวกับต้องการค้นหาความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเด็กคนนี้ให้กระจ่างแจ้งเสียให้ได้สักทีพรานสิงห์ยกยิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์เพทบายก่อนที่กูจะมาเดินหาเองที่ตลาดนี่กูแวะไปคุยธุระกับลุงเลิศกับแม่สีพ่อแม่ของเองที่บ้านมาเรียบร้อยแล้วเว้ยและกูก็จัดการขออนุญาตพวกแกไว้แล้วด้วยว่าคืนนี้จะให้เองมาที่บ้านกูเพื่อช่วยฝึกเหลาและทำลูกธนูสักหน่อยและที่สำคัญคือให้เองนอนค้างที่บ้านกูเลยคืนนี้พ่อแม่เองยังกล่าวขอบบอขอบใช้ใหญ่โตเรื่องเนื้อกวางตัวโตที่กูแบ่งให้เองเอามาฝากครอบครัวเมื่อวันก่อนกูเลยบอกพวกแกไปตามตรงว่าไม่เป็นไรหรอกลุงเลิศกูก็นับถือแกเหมือนพี่ชายคนโตกูเหมือนกันตัวกูก็ได้มาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันใหญ่โตกว่าของเองซะอีกแต่ถึงยังไงก็ตามเถอะกูก็แอบกระซิบแซวพ่อแม่เองไปเหมือนกันว่าเนื้อกวางตั้งเยอะแยะขนาดนั้นสำหรับพรานมือสมัครเล่นอย่างเองดูท่าทางจะกินไม่หมดหรอมั้ง ตุลาหน้าแดงก่ำขึ้นมาทันทีรีบสบตาพรานสิงห์แวบหนึ่งแล้วหลบวับทันทีด้วยความเขินอายโหพี่สิงห์ไปพูดแบบนั้นกับพ่อแม่ผมทำไมเล่าหน้าอายชะมัดพรานสิงห์จ้องมองใบหน้าแดงซ่านนั้นโดยไม่ละสายตารอยยิ้มกลุ่มกลิ่มปรากฏชัดเจนทำไมทำหน้าทำตาแบบนั้นล่ะฮึมองตาข้าแล้วทำเป็นหลบตาอย่าบอกนะว่าเองกำลังเขินข้าอยู่เนี่ยฮึไอตุลาสายหัวพันวันเสียงสูงปรี๊ดเปล่าใครจะไปเขินพี่กันล่ะอย่ามามโนไปเองนะตุลาแกล้งทำเป็นมองไปทางแผงขายผลไม้รอบข้างเพื่อกลบเกลื่อนรอยยิ้มที่หุบไม่อยู่เดี๋ยวคืนนี้ผมตามไปก็แล้วกันนะตอนนี้ผมต้องรีบซื้อของกลับไปช่วยแม่ทำกับข้าวก่อนพ่อกับแม่รออยู่ไว้กินข้าวเย็นอาบน้ำแต่งตัวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมรีบเดินไปหาที่บ้านโอเคไหมล่ะพรานสิงห์พยักหน้ารับช้าๆแววตาส่อประกายความเจ้าเล่ห์พราวระยิบตามนั้นเดี๋ยวกูจะนั่งรอต้อนรับเองอยู่ที่บ้านคนเดียวนะอย่าเบี้ยวอย่ามาเลทล่ะห้ามชักช้าเด็ดขาดละมึงไปละหลังจากยืนกระซิบกระซ่าหยอกล้อกันจนพอใจทั้งสองคนก็พยักหน้าให้กันเป็นสัญญาณก่อนจะแยกย้ายเดินสวนทางกันไปจัดการธุระและหน้าที่ของตัวเองท่ามกลางความตื่นเต้นเร้าใจที่รอคอยการมาเยือนในยามค่ำคืนนี้บรรยากาศค่ำคืนอันเงียบสงบภายในบ้านไม้หลังกว้างของพรานสิงห์แสงไฟนีออนสาดแสงกระทบผนังไม้ท่ามกลางความตื่นเต้นเร้าใจที่อบอวลอยู่ในบรรยากาศหลังจากที่ตุลาอาบน้ำแต่งตัวและเดินทางมาตามนัดหมายอย่างดิบดีทั้งคู่ก็นั่งขัดสมาธิพูดคุยกันอยู่ที่ห้องโถงใหญ่กลางบ้านตุลากวาดสายตามองไปรอบๆห้องด้วยความสงสัยแล้วหันมาสบตาพรานสิงห์ไหนล่ะพี่สิงห์ไหนล่ะอุปกรณ์ลูกธนูที่บอกว่าจะสอนผมทำน่ะผมมองหาจนทั่วห้องแล้วเนี่ยไม่เห็นจะมีไม้สักท่อนหรือมีดเหลาเลยสักอันพรานสิงห์หัวเราะหึ่ๆในลำคอยกมือขึ้นเก็บท้ายถอยแก้เก้อเรื่องสอนมึงเหลาไม้ทำลูกธนูหน้าไม้ไผ่อะไรนั่นน่ะเอาไว้ค่อยว่ากันทีหลังเถอะวะไม่เห็นต้องรีบร้อนอะไรเลยที่กูชวนมึงมานอนค้างที่บ้านคืนนี้เนี่ยมันมีเรื่องสำคัญกว่านั้นเยอะเว้ยพรานสิงห์โน้มตัวเข้ามาใกล้ใช้สายตาคมกริบจ้องมองเด็กหนุ่มอย่างคาดคั้นเอ็งต้องตอบคำถามข้ามาตรงๆห้ามโกหกเด็ดขาดนะข้าคาใจเรื่องไอ้พรานมั่นมันหลายวันแล้วว่ามึงมีดีอะไรนักหนาทำไมมันถึงได้ติดอกติดใจเอ็งหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้นข้าโง่เรื่องพวกนี้ซะด้วยสิเอาเป็นว่าเอ็งช่วยเล่าความลับเบื้องหลังอันนั้นให้ข้าฟังหน่อยเถอะวะ
ไอ้ตุลานั่งเรียบร้อย รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นที่มุมปาก ดวงตาพราวระยิบมองพรานหนุ่มรุ่นพี่ผู้เติบโตมากลางป่าดงพงไพร ไร้เดียงสาเรื่องโลกภายนอกเมืองกรุง ตุลายิ้มกลุ้มกลิ่ม เอนตัวเข้าหากระซิบเสียงพร่าแหมเรื่องแบบนี้มันพูดยากจะตายไปพี่สิงห์ต่อให้ผมอธิบายให้ตายยังไง ถ้าพี่ไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกนั้นหรอกครับ มันต้องลองของจริงเท่านั้นพรานสิงห์ขมวดคิ้วมุ่นด้วยความสงสัยเล็งสายตาคมกริบมองตรงไปยังตุลาอย่างไม่เข้าใจขนาดนั้นเลยเหรอวะถ้ากูอยากจะรู้ซึ้งถึงรสชาติที่ไอ้พรานมั่นมันติดใจนักหนากูจะต้องทำยังไงวะถึงจะเข้าถึงสัมผัสนั้นได้ตุลาอมยิ้มกว้างชูนิ้วขึ้นมา1 นิ้วมันก็มี2 สเต็ปง่ายๆครับพี่เริ่มจากสเต็ปแรกกันก่อนเลยอันนี้เขาเรียกว่าสัมผัสภายนอกพรานสิงห์พยักหน้ารัวๆตาโตด้วยความอยากรู้นั่นแหละไหนลองว่ามาสิไอ้สเต็ปแรกที่ว่าเนี่ยเขาทำกันยังไงวะตุลาหัวเราะคิกคักยกมือขึ้นทำท่าประกอบพี่สิงห์ลองนึกภาพตามผมนะพี่เคยเห็นลูกวัวเวลามันหิวนมแม่มันไหมล่ะมันจะพุ่งเข้าไปงับแล้วดูดดึงขยับปากตุบตับพี่เคยเห็นใช่ไหมล่ะภาพนั้นน่ะพรานสิงห์ทำหน้าครุ่นคิดพยักหน้าช้าๆอ๋อเข้าใจแล้วพอนึกภาพออกอยู่แสดงว่าเองก็เป็นเหมือนลูกวัวตัวนั้นใช่ไหมล่ะพรานสิงห์ยังคงทำหน้ามึนงงเพราะจินตนาการตามไม่ทันว่ามันเกี่ยวอะไรกับพรานมั่นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนมวัวเล่าตุลายิ้มกริ่มชี้ปลายนิ้วตรงไปยังเป้าหมายใต้ร่มผ้าของพรานสิงห์ชะงักกึกสมองที่ประมวลผลเรื่องป่าไม้และสัตว์ป่ามาทั้งชีวิตเกิดอาการช็อตไปชั่วขณะก่อนที่สายตาจะมองตามปลายนิ้วของตุลาลงไปช้าๆเพียงเสี้ยววินาทีนั่นเองเลือดในกายพรานหนุ่มก็ฉีดพล่านใบหน้าคมเข้มแดงก่ำขึ้นจนลามไปถึงใบหูดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจสุดขีดราวกับเจอผีหลอกกลางวันแสกๆพรานสิงห์สะดุ้งเฮือกร้องเสียงหลงตะกุกตะกักเอ็งว่าไงนะดูดแล้วว่าเฮ้ยพรานสิงห์สติหลุดมือไม้สั่นเทาตาแดงก่ำหอบหายใจสะท้านด้วยความตกใจตื่นเต้นตุลาหัวเราะร่วนออกมาเบาๆอย่างชอบใจก็ใช่นะสิครับก็อันนั้นแหละที่เขาเรียกกันว่าสัมผัสภายนอกจะตกใจหน้าตาตื่นไปทำไมวะพี่สิงห์โลกภายนอกเขาไปถึงไหนตอนไหนกันหมดแล้วเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาที่กรุงเทพสักรอบ เป็นไงล่ะพอจะเก็ตแล้วหรือยังว่าเขาทำกันยังไงดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเนี่ยพรานสิงห์กลืนน้ำลายลงคอเอื้อกใหญ่พยายามตั้งสติวะกูเข้าใจสิ่งที่มึงพูดแล้วล่ะไอ้ตุลาเล่นเอาซะกูตกใจจนหัวใจแทบวายไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตขอเวลาทำใจแป๊บหนึ่งสิวะแล้วไอ้คนที่ถูกกระทำแบบนั้นมันจะรู้สึกยังไงวะตุลาโน้มตัวเข้าไปใกล้ใช้สายตาหวานเยิ้มสะกดใจมันจะรู้สึกมีความสุขจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปเลยเหรอพี่รู้สึกแบบว่าต่อให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมทั้งนั้นไม่รู้จะอธิบายให้พี่ฟังยังไงดีโว้ยไอ้พี่สิงห์ตุลาถอนหายใจยาวก่อนจะรุกคืบประชิดตัวเข้าไปอีกนิดไม่ต้องมาพูดให้มากความหรอกพี่สิงห์พี่ต้องลองเองถึงจะรู้ซึ้งไม่อย่างนั้นไม่มีวันเข้าใจหรอกวะไม่อย่างนั้นพี่ก็จะเป็นเหมือนพรานมั่นที่ทั้งลืมไม่ลงทั้งติดอกติดใจแถมยังหวงก้างไม่ยอมปล่อยผมไปไหนแบบนี้ไงล่ะพรานสิงห์จ้องมองใบหน้าเนียนใสของเด็กหนุ่มด้วยแววตาที่เริ่มเปลี่ยนไปความลังเลถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นดุดันสไตล์นายพรานอ๋อเหรอวะงั้นข้าต้องให้เองเป็นคนสอนซะแล้วถึงจะได้รู้ว่ารสชาติที่แท้จริงมันเป็นยังไงไม่อย่างนั้นกูคงไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของไอ้พรานมั่นมันได้ลึกซึ้งแน่เลยกูจะได้เถียงกับมันได้รู้เรื่องในเมื่อเองกล้าท้าทายข้าขนาดนี้กูเองนี่แหละที่จะขอพิสูจน์ด้วยตัวเองพรานสิงห์เปลี่ยนสีหน้าเป็นแววตาดุดันและจริงจังขยับกายเข้าประชิดตัวตุลาจนระยะห่างแทบไม่เหลือเอาในเมื่อเองกล้าเสนอมามึงก็ช่วยจัดให้มันสาสมทีวะไอ้ตุลาตกลงตามนี้มึงจะว่ายังไงตุลายิ้มรับด้วยความมั่นใจแววตาเป็นประกายเย้ายวนได้เลยครับพี่สิงห์ผมสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดรับรองว่าจะทำให้พี่ฟินเหนือกว่าที่พรานมั่นได้รับหลายเท่าเลยล่ะครับสิ้นคำพูดทั้ง2 คนก็ขยับกายเข้าหากันท่ามกลางเสียงพูดคุยกระซิบกระซาบและเสียงหัวเราะคิกคักที่ดังแว่วออกมาจากห้องโถงเป็นระยะ
ก่อนที่บรรยากาศยามค่ำคืนอันเงียบสงบ จะแปลเปลี่ยนเป็นความเร่าร้อนและลึกซึ้งเกินกว่าจะบรรยาย ข้าเป็นเพียงพรานป่าชีวิตเรียบง่ายกลางไพรเติบโตกับสายลมใต้เงาไม้ใหญ่ หาพืชหาสัตว์หล่อเลี้ยงครอบครัวเรื่อยไป ไม่เคยคิดว่าหัวใจจะมีใครเข้ามาครอบครอง เอ็งเรียนไกลถึงเมืองกรุงเพิ่งคืนสู่บ้านของเรา ความฝันเต็มสองมือกับรอยยิ้มเก่าเอา สอบได้เป็นข้าราชการ อยู่ในอำเภอของเรา แต่ยังไม่ลืมเรื่องราวของป่าเขาในวันวาน